สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับมาเริ่มต้นที่การต่างประเทศกันนะครับสถานการณ์ต่างประเทศที่น่าสนใจวันนี้มาเริ่มต้นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับสำหรับสถานการณ์เรื่องภัยธรรมชาตินั้นกำลังเป็นประเด็นสำคัญซึ่งผมได้รายงานท่านผู้ชมแล้วก็หุ้นส่วนอย่างต่อเนื่องว่าภัยธรรมชาตินั้นกำลังจะเป็นประเด็นที่สำคัญและก็ต้องจับตามองเพราะว่าสถานการณ์ของภัยธรรมชาตินั้นกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในเอเชียหนีไม่พ้นในประเทศไทยตอนนี้เกิดเหตุการณ์ในจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับทั้งโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมมาดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างในความจริงสถานการณ์ของโลกในเวลานี้นะครับฝนมรสุมฆ่า49ชีวิตในอินเดียนะครับทางการเตือนพายุจะเข้าอีกสำนักข่าว AFP รายงานว่าฝนมรสุมถล่มหนักทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็สิ่งปลูกสร้างพังทลายฆ่าชีวิตอย่างน้อย49รายนะครับในรัฐอุตระของประเทศทางเหนือของอินเดียนะครับนับตั้งแต่ช่วงพฤหัสที่ผ่านมาขณะที่หน่วยงานด้านพยากรณ์อากาศแห่งชาตินะครับเตือนระวังพายุจะเข้าอีกระลอกหนึ่งนะครับในขณะที่ไฟป่าในกรีซเกิดเหตุเพลิงไหม้ในไฟป่าในกรีซปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วนะครับพบนะครับ88รายส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในโรงพยาบาลนะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากไฟป่านะครับครั้งเลวร้ายที่สุดของกรีซนะครับปรากฏว่าเพิ่มเป็น88รายส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเจ้าที่ก็รายงานเช่นนั้นซึ่งที่กรีซก็มีไฟไหม้ถึง15จุดเป็นเขตพื้นที่ป่ารัฐมนตรียังงงว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ยังไงนายกรัฐมนตรีของเขาในขณะที่ญี่ปุ่นเตรียมรับมือพายุไต้ฝุ่นชงดารีนะครับซัดถล่มคืนนี้สั่งอพยพประชาชนนะครับยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดสำนักข่าว AFP รายงานว่าญี่ปุ่นเตรียมรับมือไต้ฝุ่นชงดารีนะครับ ซึ่งจะซัดถล่มในวันนี้โดยทางการได้แจ้งเตือนประชาชนให้อพยพจากพื้นที่เสี่ยงและมีการยกเลิกเที่ยวบินแล้ว400เที่ยวนะครับขณะที่อิทธิพลของพายุคาดว่าจะซ้ำเติมความเสียหายจากเหตุอุทกภัยดินถล่มในภาคตะวันตกของญี่ปุ่นที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นอีกภัยธรรมชาติหนึ่งที่ตามมาในขณะที่ลาวเขื่อนถล่มตัวเลขผู้สูญหายตอนนี้นะครับจากเดิมประมาณ113เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 กับ100คนเป็นตัวเลขใหม่เหยื่อมรณะในลาวนะครับผู้สูญหายมีมากถึง 1,126 รายจากเขื่อนแตกทางตอนใต้ของลาวทั้งนี้เป็นตัวเลขสำรวจล่าสุดนะครับหลังจากการค้นหาดำเนินการมา4วันนับตั้งแต่ตัวเลขใหม่ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายจากเพียง131คนขณะที่นายกรัฐมนตรีลาวนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าซึ่งเป็นจำนวนที่รับการยืนยันจากสมาชิกของครอบครัวนะครับที่สูญหายนะครับล่าสุดลาวก็ประกาศเตือนนะครับว่าอาจจะมีเหตุการณ์เขื่อนถล่มอีกจุดหนึ่งแล้วก็มีการสั่งอพยพประชาชนด้วยนะครับในขณะที่พม่าก็เจอน้ำท่วมฉับพลันนะครับอพยพประชาชน 16,000 คนสำนักข่าว AFP รายงานว่าตำรวจพม่านะครับบอกว่าประชาชนหลายพันครอบครัวต้องอพยพจากบ้านเรือนของประชาชนเพื่อหนีน้ำนะครับเป็นน้ำท่วมภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับอาสาสมัครเร่งจัดอาหารแล้วก็การช่วยเหลือไปแก่ผู้ประสบภัยนะครับมาทางด้านการเมืองกันบ้างทรัมป์เล็งจีบชาติอาหรับตั้งกลุ่มพันธมิตรต่อต้านอิหร่านเห็นไหมเขาก็ใช้มุสลิมรบกับมุสลิมสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับกำลังใช้ความพยายามอย่างเงียบๆในการดึง6รัฐอ่าวอาหรับรวมถึงอียิปต์แล้วก็จอร์แดนให้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรต่อต้านการสยายอำนาจอิทธิพลของอิหร่านทางตะวันออกกลางเห็นไหมทรัมป์ไม่รบเองสหรัฐไม่รบเองให้มุสลิมตั้งกลุ่มมุสลิมด้วยกันเองแล้วก็สู้กันเองเห็นไหมหลักนี้ก็เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองก็สิ่งที่ฝั่งสหรัฐได้ประโยชน์คือการขายอาวุธได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับในขณะที่แพทย์พยาบาลนิคารากัวหลาย10คนถูกไล่ออกหลังช่วยรักษาผู้ชุมนุมนะครับขับไล่ออเตกานะครับ
สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าแพทย์พยาบาลและเจ้าที่เทคนิคการแพทย์กว่า10คนนะครับถูกโรงพยาบาลของรัฐในนิคารากัวไล่ออกหลังจากช่วยรักษาพยาบาลผู้รับบาดเจ็บจากการชุมนุมขับไล่ประธานาธิบดีเดเนียล ออร์เตกานะครับจนถูกมองว่าเป็นการเข้าข้างฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเห็นไหมฮะในประเทศนี้ก็มีการแตกหักเกิดขึ้นที่นิคารากัวการเปลี่ยนแปลงในเขมรก็กำลังจะเกิดขึ้นเพราะจะมีการเลือกตั้งในขณะที่ทำเนียบขาวรับลูกปูตินเอ่ยปากเชิญทรัมป์เยือนมอสโกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทำเนียบขาวออกปากแถลงการนะครับห่อหมกไปกับรัสเซียหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับเอ่ยปากเชื้อเชิญประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาไปเป็นแขกของทำเนียบเคมบรินเห็นไหมฮะซัดกันอยู่ก็เจรจากันได้ผมเรียนย้ำว่าทรัมป์เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับปูตินทั้งทางตรงและทางอ้อมเขาก็พยายามหลบเลี่ยงเพราะปูตินก็ช่วยเขาไว้เยอะนะครับในขณะที่ชาวบ้านแตกตื่นจู่ๆเมืองในไซบีเรียมืดมิดกลางวันแสกๆผู้เชี่ยวชาญฉงนไม่รู้สาเหตุสำนักข่าวเดลิเมรายงานว่าเจ้าที่รัสเซียต่างพากันฉงนไม่รู้สาเหตุที่มาที่ไปของเมฆขนาดมหึมาที่เปลี่ยนท้องฟ้านะครับเหนือพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับมีขนาดกว่าประเทศอังกฤษในเขตสหพันธรัฐไซบีเรียของรัสเซียเป็นดินแดนมืดมิดทั้งที่ปกติแล้วในช่วงนี้ดินแดนดังกล่าวจะมีแสงแดดตลอด24ชั่วโมงนะครับขณะที่ชาวบ้านต่างสันนิษฐานไปต่างๆนานาว่า UFO สุริยคลาสรวมถึงฝีมือของปีศาจร้ายนะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานในพื้นที่นี้อาจจะเกิดสงครามเกิดขึ้นในเชิงโหราศาสตร์และในเชิงสถิติในขณะที่ปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดเนี่ยยาวนานที่สุดในทศวรรษเกิดพร้อมกับดาวอังคารขยับใกล้โลกนะครับก็สำนักข่าว AFP แล้วก็สำนักข่าวต่างๆทั่วโลกเนี่ยดำเนินการถ่ายทอดสดเรื่องนี้นะครับจันทรุปราคาหรือพระจันทร์สีเลือดยาวนานที่สุดในทศวรรษที่11นะครับได้เริ่มขึ้นขณะที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับดาวอังคารขยับเข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบ15ปีนะครับปรากฏการณ์ที่สร้างความแตกตื่นให้แก่นักดูดาวทั่วโลกนะครับในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับก็ชมคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือบอกว่ารักษาสัญญาส่งทหารของสหรัฐอเมริกาที่ตายในสงครามกลับมาตุภูมิสำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายกย่องคิมจองอึนผู้นำแห่งเกาหลีเหนือที่รักษาสัญญาส่งมอบร่างไร้วิญญาณของทหารอเมริกันที่เสียชีวิตในสงครามเกาหลี50ศพกลับสู่มาตุภูมิหลังจากนี้ต้องดูว่าสหรัฐจะมีการเจรจาอะไรแต่ยังไงก็เขาต้องหาความชอบธรรมที่อยู่ในเอเชียในเชิงกลยุทธ์นะครับในขณะที่ทรัมป์ปฏิเสธเสียงแข็งนะครับไม่รู้ล่วงหน้าว่าลูกชายพบปะกับฝ่ายรัสเซียนะครับก็หาโจมตีเคมบรินนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาปฏิเสธว่าไม่เคยรู้นะครับเกี่ยวกับการประชุมเมื่อปี 2016 ที่อาคารทรัมป์ทาวเวอร์ระหว่างลูกชายของเขาโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์และเจ้าที่หาเสียงคนอื่นๆกับกลุ่มคนชาวรัสเซียซึ่งเสนอข้อมูลนะครับที่สามารถก่อความเสียหายแก่ฮิลลารี คลินตันนะครับคู่แข่งจากเดโมแครตนะครับหลังอดีตทนายความออกมาแฉว่าทรัมป์รู้เรื่องนี้ล่วงหน้าแล้วเห็นไหมซัดกันไปซัดกันมาแฉกันไปแฉกันมาเมื่อวานนี้ทนายความเปิดวันนี้ทรัมป์ออกมาปฏิเสธในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับสื่อออนไลน์นะครับหุ้น Twitter ร่วงตาม Facebook นะครับปิดตลาดดิ่งเหว 15% นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าหุ้นของ Twitter ร่วงลงหนักนะครับขณะที่สัญญาณเตือนจำนวนผู้ใช้หดตัวลงบทบังข่าวการรายงานข่าวนะครับประกอบรายได้ไตรมาสที่สุดที่เคยมีมาก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ Facebook ล่ม Facebook หุ้นตกเพราะว่าเป็นลดการมองเห็นถูกต่อต้านทางสังคมประชาชนไม่ยอมรับหุ้นของ Facebook ร่วงนะครับคราวนี้ก็ Twitter ซึ่งเป็นบริษัทของ Facebook ด้วยนะครับน้ำมันทองคำลงนะครับในขณะที่ Twitter ร่วงชุดตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ
สำนักข่าว Market Watch นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมันปิดปรับลบนะครับรัฐมนตรีพลังงานรัสเซียนะครับบ่งชี้พันธมิตรผู้ผลิตอาจจะสูบน้ำมันมากกว่าที่ตกลงกันส่วน Wall Street ปิดลบตามแรงฉุดของกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำขยับลงเล็กน้อยนี่คือเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆทั่วโลกนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงและที่เกี่ยวข้องกันนี้ขณะนี้การแตกหักภัยธรรมชาตินะฮะกำลังจัดหนักเลยทีเดียวครับนะครับใครอยู่จุดไหนโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หลังจากที่ชมคลิปเรียบร้อยนะครับท่านที่ติดตามทาง YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามใต้คลิปนะครับส่วนท่านที่รับชมทาง Facebook นะครับก็กดตรงบริเวณถ่ายทอดสดกดติดตามนะแล้วก็กดไลค์นะครับที่บริเวณเพจนะท่านก็จะรับการติดตามอย่างรวดเร็วก็มีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือของท่านทันทีถ้ามีการถ่ายทอดสดครับ